สวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้เราจะเดินทาง30ชั่วโมงจากที่โซลเกาหลีใต้ไปซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะครับโอเคไปกันครับเมื่อประมาณ1เดือนที่ผ่านมาผมได้จองตั๋วกับสายการบิน Japan Airlines และ Finnair ครับเริ่มต้นทางผมจะบินกับ Japan Airlines จากที่สนามบินกิมโปที่โซลไปที่ฮาเนดะโตเกียวครับที่โตเกียวผมจะมีเวลาถึง8ชั่วโมงเพื่อต่อเครื่องไปเฮลซิงกิและที่เฮลซิงกิผมต้องเปลี่ยนเครื่องอีกครั้งหนึ่งไปลงที่ซูริกครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมได้ตั๋ว Business Class ราคาถูกมากแต่ว่าเราใกล้จะเห็นในวิดีโอนี้ว่าทำไมวันนี้แพลนนี้จะไม่เวิร์คครับตอนนั้นผมยังไม่รู้แต่ว่าผมโดนเทครับวันนี้ทางสายการบินไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่าช่วงนี้ไม่มีเที่ยวบินระหว่างกิมโปกับฮาเนดะครับมาเรามาดูกันว่าผมงงยังไงเวลาผมมาถึงที่สนามบินกิมโปและเคาน์เตอร์เช็คอินปิดหมดเลยครับไม่มีคนเลยตอนนี้ผมอยู่ที่กิมโปสนามบินนะครับแล้วผมงงมากเลยไม่มีคนเหมือนปิดตอนนี้ผมอยู่ที่อาคาร International Terminal ผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยน Terminal เหรอเขาอาจจะปิดแล้วผมไม่แน่ใจผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยน Terminal ที่นี่เขาปิด 100% ไม่มีคนเพราะว่า Terminal International ปิดผมตัดสินใจว่าไปที่ Terminal Domestic และถามพนักงานที่นั่นครับที่นี่เขาบอกว่าเขาไม่มีเครื่องออกวันนี้ไปที่ญี่ปุ่นแบบไม่มี Flight International เลยแต่ผมไปต่อและถามพนักงานอีกคนนึงผมอยากแน่ใจ 100% เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตไฟลท์ไปญี่ปุ่นยังมีอยู่ครับโอเคตอนนี้พนักงานบอกว่าไฟลท์ไม่มีในซิสเต็มทำอะไรดีทุกคน สุดท้ายผมตัดสินใจว่าอาจจะดีที่สุดถ้าผมไปสนามบินอินชอนครับที่นั่นมีไฟลท์ International เยอะมากถ้าผมโดนเทจากสายการบิน Japan Airlines กับ Finnair ผมจะบุ๊กไฟลท์ใหม่ได้และกลับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ครับดีเนาะตอนนี้ยังเช้าอยู่ไม่นั้นผมต้องค้างคืนที่สนามบินหรือว่าที่โรงแรมครับและผมอยากจะเพิ่มบอกว่าแปลกมากที่ผมไม่ได้ข้อความจากสายการบิน Japan Airlines ที่บอกว่าไฟลท์ระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นยกเลิกครับผมพยายามโทรไปที่ Customer Service ของสายการบิน Finnair และ Japan Airlines หลายครั้งแต่ว่าผมต้องรอสายเกือบ1ชั่วโมงครับไม่มีใครรับสายเลยครับโอเคตอนนี้ผมขออธิบาย situation ของผมนะครับข้อเสียคือว่าเครื่องจากกิมโปไปฮาเนดะโดน cancel และไม่มีใครบอกผมนะครับทุกคนผมไปที่กิมโปเมื่อกี้นี่ตอนเช้าไม่เห็นมีไฟลท์และผมแบบถามหลายพนักงานไม่มีใครบอกผมว่าตรงๆเลยไฟลท์โดน cancel อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับและผมโทร customer service หลายครั้งของ Japan Airlines ของ Finnair ไม่มีใครรับสายเกือบ2ชั่วโมงโอ้โหทุกคนตอนนี้กำลังรู้สึกเหนื่อยมากเลยแต่ว่าข้อดีคือว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบิน Incheon Terminal 2 นะครับและผมได้บุ๊กไฟลท์ใหม่วันนี้นะครับใช่วันนี้มีอีกไฟลท์หนึ่งของ Emirates ออกประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนเนาะจากที่สนามบิน Incheon เกาหลีผมจะเดินทางไปที่ดูไบ UAE นะครับและจากที่ดูไบผมจะเดินทางต่อไปที่ซูริกที่สวิตที่เป็นบ้านผมนะครับและมีอีกข้อหนึ่งที่ดีคือไฟลท์ของวันนี้ตอนกลางคืนก็เป็น Business Class เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมแฮปปี้มากๆและผมแบบตื่นเต้นมากจะมีประสบการณ์ใหม่และมีโอกาสถ่ายให้ทุกคนเห็นว่าประสบการณ์เป็น Business Class กับสายการบิน Emirates เป็นยังไงบ้างและ Lounge ที่สนามบินดูไบและที่สนามบินอินชอนเป็นยังไงบ้างมาไปดูด้วยกันครับแต่ว่าตอนนี้ผมต้องอ่านหนังสือนิดหน่อยเพราะอาทิตย์หน้าโอ้ยทุกคนตัวอะไรเพราะว่าอาทิตย์หน้าผมก็สอบแล้วผมก็ดีใจมากที่มีเครื่องออกวันนี้เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วโอเคผมจะอ่านหนังสือนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นมาคุยกันใหม่นะทุกคนทุกคน
ผมได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วโอ้โหครั้งนี้ผมไม่โดนทิ้งโอ้โหผมดีใจมากและตอนนี้เราไปดูกันว่า lounge ของ Emirates ที่สนามบินอินชอนเป็นยังไงบ้างเขามีอาหารอะไรบ้างที่กว้างไหมน่าอ่านหนังสือไหมน่าเรียนไหมที่นั่นโอเคปะไปดูกันครับทุกคนโอ้ตอนนี้รู้สึกฟินทุกคนรู้สึกฟินไม่โดนทิ้งวันนี้ไม่โดนทิ้งจากสายการบินตอนนี้ผมคิดว่าผมถึง lounge ของอาเซียนาแล้วเขาบอกว่าถ้าบิน business กับ Emirates เราสามารถใช้ได้ lounge Asiana business class east โอเคมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง Lounge นี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าผมคิดว่าดูดีอยู่มีหลายมุมที่เราเลือกนั่งได้ บางที่นั่งเหมาะสำหรับนั่งคุยกัน มุมอื่นเหมาะสำหรับนั่งทำงานเงียบๆหรือว่าพักผ่อนแบบสบายๆครับ แต่ดีอย่างคือว่าตรงนี้มีที่อาบน้ำด้วย ไม่มีวันที่เราขึ้นเครื่องไม่สดชื่นนะครับ ส่วนอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เราสามารถตักได้ตามที่เราชอบอาหารไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับ ไก่ทอดอร่อยอยู่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับผมสิ่งที่เจ๋งมากคือวิธีเอาเบียร์ใส่แก้วแปลกดีนะครับ ตอนแรกผมทำไม่ถูกวิธีเบียร์เลยหลายคืนพอดีมีพนักงานช่วยผมครับ EK323 to Dubai. Boarding for flight EK323 will be delayed until 11:20 p.m. due to cabin preparation. The abrupt โอเคถึงเวลา boarding แล้วมาขึ้นเครื่องกันทุกคน เครื่องบินเที่ยวนี้เป็นรุ่น A380 ที่มี 2 ชั้นครับ ชั้นบนเป็น First กับ Business Class และชั้นล่างเป็น Economy Class ครับ รวมทั้งหมดเครื่องนี้มีเกือบ 500 ที่นั่งนะครับ เรามาดูกันว่าที่นั่งชั้น Business ของ Emirates เป็นยังไงบ้างFirst impression ของผมคือว่า Cabin ดูหรูหราดูดีครับ และนี้คือที่นั่งของผมนะครับ เราจะเห็นว่าข้างบนเขามีไฟสำหรับอ่านหนังสือครับ และผมชอบที่เขามีปลั๊กไฟ International และปลั๊กไฟ USB 2 อันเลยครับ ข้างล่างเรามีมินิบาร์กับเครื่องดื่มต่างๆครับ มีน้ำเปล่ากับน้ำอัดลมนะครับและตรงนี้เขาก็มีแท็บเล็ตที่เราเอาออกได้ครับ ตอนที่ถ่ายผมยังไม่รู้เอาออกยังไงนะครับ และถ้ามีใครสงสัย3ปุ่มนี้คือระบบกดปิดม่านการแสงครับ พูดถึงหน้าต่างตรงหน้าต่างมีอีกช่องสำหรับเก็บของครับ ส่วน Entertainment หน้าจอที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนใหญ่มากครับ และเพราะว่าเราบินกับ A380 เราสามารถมองเห็นไปนอกด้วยผ่านกล้องครับผม Emirates มีหนังเยอะมากอย่างเช่นถ้ามีใครชอบดู Star Wars เขามีหลายเอพิโซดเลยเชิญเลยครับ และถ้ามีใครชอบดูข่าวสดเหมือนผมเขามีด้วยครับ
ตอนนี้เวลาประมาณตี 1แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่หิวมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็อดกินไม่ได้ จ่ายเงินมาแล้ว ส่วน appetizer ผมเลือก Tea Smoked Chicken นะครับ รสชาติไม่พิเศษมากแต่ว่าซอสแปลกดีเนาะ ออกเปรี้ยวเผ็ดครับ คล้ายๆคิมจิ ผมคิดว่าขนมปังดูน่าสงสารนิดหน่อย สู้เอ็ดดิฮาร์ดไม่ได้ครับ และสำหรับ Main Course เป็นไก่อีกแล้ว วันนั้นผมนึกอยากกินไก่เต็มที่เลยครับ รสชาติใช้ได้ออกทางเอเชียหวานๆหน่อย แต่ว่าอกไก่แห้งกว่าทะเลทรายครับ และสำหรับดีเซอร์ทของหวานผมเลือกผลไม้ต่างๆนะครับ โอเค ตอนนี้มาดูกันว่าห้องสำคัญที่สุดในเครื่องบินเป็นยังไงบ้าง ใช่ทุกคนห้องน้ำนะครับ ผมมีข่าวไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าห้องน้ำพื้นเปียก และผมคิดว่าแคบนิดหน่อยนะครับ ผมคิดว่าไฮไลท์ของ A380 ของ Emirates คือมีบาร์บริการเครื่องดื่มครับ ถ้าเรานอนไม่หลับรู้สึกเบื่อหน่อย เราสามารถหาเพื่อนคุยตรงบาร์ได้นะครับ และถ้ามีใครสนใจนี่คือของที่เขาแจกนะครับ ตอนนี้ผมขอไปนอนแล้วนะครับ เขาทำที่นอนให้นุ่มมากหลับสบายเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมถึงที่ดูไบแล้วนะครับ ผมคิดว่าไฟลท์เมื่อกี้นี้จากอินชอนไปที่ดูไบดีนะครับ อาหารโอเค ห้องน้ำก็ไม่ค่อยสะอาด แต่ว่าข้อดีคือว่าที่นอนที่นั่งโอ้ดีมากเลยแบบผมได้นอนไม่รู้กี่ชั่วโมง แต่ว่านอนลึกและนอนสบายแบบไม่ปวดหลังอะไรแบบนี้นะครับทุกคนโอเคตอนนี้มาหาลาวน์กันและเปรียบเทียบว่าระหว่างดูไบกับอินชอนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นแฟลกชิพลาวน์ของ Emirates ผมก็สงสัยมันต้องดีกว่าต้องหรูหรากว่าเนาะ และลาวน์จ์ของ Emirates ที่ดูไบหรูหราจริงทุกคน และใหญ่มาก ใหญ่จนลืมว่าผมนั่งตรงไหนครับ คล้ายๆลาวน์จ์อาเซียนาที่อินชอนลาวน์จ์นี้มีหลายมุมเลยที่เรานั่งพักผ่อนได้หรือว่าทำงานหรือว่ากินข้าวหรือว่าคุยกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สุดยอดมากๆเลยในลาวน์จ์นี้คือว่าอาหารครับ แบบแทบเปรียบเทียบไม่ได้เลยครับ เพราะว่าที่นี่บุฟเฟ่ต์ใหญ่กว่าหลายเท่านะครับ และอร่อยจริงด้วยครับ ทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกง่วงนอนมาก อย่างกาแฟเมื่อกี้นี้ไม่ช่วย เพราะฉะนั้นผมอยากจะลองดูว่า ถ้าผมอาบน้ำจะช่วยไหมจะรู้สึกสดชื่นไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอีกประมาณ 30 นาทีโบนิ่งสตาร์ทแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องรีบนิดหน่อยทุกคน เพราะว่าเกตของผมไม่อยู่ใกล้ลาวน์นะครับ ผมต้องเดินประมาณ 10-15 นาทีถึงไปที่เกตนะครับโอเคอาบน้ำเร็วๆนะ โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกสดชื่นมากหลังจากอาบน้ำทุกคน รู้สึกโชคดีมากเลยที่อาบน้ำได้ ตอนนี้ผมเดินไปที่เกตแล้วนะ โอเค มาดูกันว่าไฟลท์ที่2ของวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง อาหารจะอร่อยไหม
ไฟลท์ที่ 2 ของวันนี้จริงๆไม่แตกต่างมากจากไฟลท์แรกนะครับ เครื่องบินรุ่นเดียวกันที่นั่งก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นผมจะโชว์นิดหน่อยในคลิปนี้นะครับ gefallen und wir freuen uns darauf, Sie bald wieder an Bord begrüßen zu dürfen. Auf Wiedersehen. ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับสำหรับชมวิดีโอนี้ Journey ของวันนั้นอ่ะนานมากเลยทุกคน แต่ว่าผมดีใจนะ Emirates Service ทุกอย่างดี Finnair กับ JAL ผมยังไม่ได้ตังค์คืนนะ แต่ไม่เป็นไรผมแน่ใจเขาจะให้คืนอีกประมาณ 1-2 อาทิตย์เนาะผมสงสัยนะ คิดว่านะ โอเคแต่ว่าขอบคุณมากนะสำหรับชมวิดีโอนี้ ถ้ามีใครยังไม่ subscribe ปกติผมลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับ โอเค มาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย